วิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีการเทรดด้วยกราฟเปล่า Price Action ซึ่งเป็นวิธีการเทรดตามแนวโน้มเทรดง่ายๆไม่ยากมือใหม่ก็สามารถที่จะทำตามได้นะครับโดยที่วันนี้เราจะไม่ใช้อินดิเคเตอร์สักตัวเลยในการเทรดแต่ก็จะมีเทคนิคในการเทรดค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเป็นมือใหม่ก็ต้องศึกษาเรื่องของแนวโน้มแล้วก็แนวรับแนวต้านให้ดีก่อนที่จะนำมาใช้เทรดจริงหรือว่าทำตามนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากกฎการเข้า buy และ sell แล้วก็อันที่2ก็คือข้อดีข้อเสียของการใช้ระบบนี้ในการเทรดนั่นเองเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกสุดเรามาทำความรู้จักในเรื่องของแนวโน้มกันก่อนแนวโน้มคืออะไรก็คือตัวการเคลื่อนที่ของราคามันจะมีทั้งหมด3แบบด้วยกันนั่นก็คือในส่วนของขาขึ้นขาลงแล้วก็ในส่วนของไซด์เวย์นะครับซึ่งแนวโน้มขาขึ้นวิธีการดูที่ง่ายที่สุดก็คือดูด้วยตาเปล่าอย่างที่คุณเห็นในกราฟตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นในราคามันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้เขาก็จะเรียกว่าในส่วนของขาขึ้นถ้าเกิดว่าเป็นขาลงตัวของราคามันก็จะมีการลดลงเรื่อยๆแบบนี้เขาก็จะเรียกว่าขาลงการดูแนวโน้มอย่าดูให้มันซับซ้อนมากมายก็คือถ้าเกิดว่าเราดูด้วยตาเปล่าแล้วเราตัดสินใจไม่ได้ว่าตอนนี้ราคาเป็นขาขึ้นหรือขาลงเนี่ยสิ่งที่เราจะทำได้ก็คืออย่าเพิ่งไปเทรดนะครับรอจนกว่าตัวของราคาเนี่ยมันจะทำแนวโน้มที่แน่นอนก่อนอีกตัวที่ต้องระวังก็คือในส่วนของไซด์เวย์ตัวของไซด์เวย์เนี่ยก็คือราคาจะไม่มีแนวโน้มเกิดขึ้นเลยมันจะวิ่งไปวิ่งมาเป็นคล้ายๆแบบนี้นะครับนั่นก็คือวิ่งอยู่ในกรอบแคบๆถ้าเกิดว่าเราเจอตัวของไซด์เวย์โอกาสที่เราจะทำกำไรได้ถามว่ามีไหมมันก็มีแต่มันก็จะทำกำไรได้ค่อนข้างที่จะน้อยเมื่อเทียบกับในส่วนของขาขึ้นหรือว่าขาลงที่เกิดขึ้นนั่นเองซึ่งการเทรดด้วยกราฟเปล่าเรื่องของแนวโน้มถ้าเกิดว่าเราดูไม่เป็นดูไม่เก่งโอกาสที่จะทำกำไรก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับเมื่อเราเห็นแนวโน้มเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีการเข้าบายด้วยกราฟเปล่ากันว่าทำอย่างไรไม่ยากมือใหม่ก็สามารถที่จะนำไปใช้เทรดดูได้นะครับเรามาเริ่มจากในด้านของขาบายกันก่อนเลยนะครับอย่างที่เห็นในกราฟตอนนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยเป็นขาขึ้นเพราะว่าราคาสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้ววิธีการดูอีกแบบหนึ่งก็คือจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดเนี่ยก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นในส่วนของขาขึ้นผมใช้ Time Frame H4 ในการเทรดซึ่งวิธีนี้สามารถที่จะใช้ Time Frame ไหนก็ได้ในการเทรดนะครับแต่ยิ่ง Time Frame ใหญ่โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็จะมากขึ้นยิ่งไปด้วยอย่างตรงเนี้ยที่คุณเห็นก็คือราคาทำจุดต่ำสุดอยู่ตรงนี้ละวิธีการเข้าเทรดของเราให้เราไฮไลท์ไว้ก่อนนะครับว่าตรงเนี้ยมันเป็นแท่งที่ต่ำที่สุดในกราฟพอเราได้แท่งที่ต่ำที่สุดในกราฟเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะตั้งในส่วนของ buy limit ไว้ buy limit ไว้ตรงไหนก็คือตรงจุดสูงสุดของแท่งที่เป็นจุดต่ำสุดของกราฟตรงนี้นะครับ buy limit นั่นก็คือราคาเนี่ยมันจะลงมาทดสอบที่ตัวของแท่งที่เป็นจุดต่ำสุดและถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถที่จะผ่านไปได้มันก็ควรที่จะขึ้นไปด้านบนเพราะว่าตอนนี้ราคาควรที่จะเป็นในส่วนของขาขึ้นเราก็จะอาศัยประโยชน์จากตรงนี้โดยการตั้ง buy limit ไว้ก่อนเลยนะครับไม่ต้องรอให้ตัวของราคาเนี่ยมาทดสอบแล้วเราค่อยตั้งเมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของ buy limit ของเราเนี่ยมันจะโดนทริกเกอร์อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะตรงนี้ตัวของ buy limit ของเราก็จะเปิดละเพราะฉะนั้นคำสั่ง buy ของเราก็จะขึ้นมาละคำสั่ง buy ของเราก็จะอยู่ตรงนี้เลยและเสร็จปุ๊บตัวของ stop loss เราจะไม่ตั้งทันทีนะครับเราต้องจะรอให้ตัวของแท่งเทียนขึ้นมาสัก 2-3 แท่งก่อนเพราะว่าการตั้ง stop loss ทันทีเนี่ยโอกาสที่ตัวของ stop loss จะโดนเกี่ยวก็มีค่อนข้างที่จะสูงสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณเทรดอันนี้เนี่ยคุณก็รอไปสัก 2-3 แท่งให้ตัวของจุดต่ำสุดมันเกิดขึ้นจริงๆก่อนอย่างตรงนี้มันพอมันมาแตะปุ๊บมันขึ้นเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของจุดต่ำสุดมันก็จะเกิดขึ้นทันทีเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะตั้งตัวของ stop loss ไว้ได้เลยโดยตัวของ stop loss ที่เราตั้งนั้นมันก็จะอยู่ใกล้เคียงกับในส่วนของมันก็จะอยู่ใกล้เคียงในส่วนของจุดที่เราเข้านั่นเองนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใกล้มากพอสมควรเลยทีเดียวตรงนี้เราก็ซื้อนะครับเพราะว่ามันเป็น buy limit เนาะมันจะเปิดขึ้นโดยอัตโนมัติอยู่แล้วส่วน stop loss ก็จะเว้นที่ไว้สักหน่อยใต้จุดต่ำสุดสักนิดหนึ่งและส่วนตัวของ take profit เราจะใช้จุดสูงสุดที่เราเห็นในกราฟเลยเพราะอะไรเราถึงใช้ตัวของจุดสูงสุดที่เราเห็นในกราฟเพราะว่าตัวของราคามันควรที่จะขึ้นไปทดสอบตัวของจุดสูงสุดเป็นอย่างต่ำถ้าเกิดว่ามันเป็นในส่วนของขาขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะตั้งไว้ได้เลยนะครับจะเห็นได้ว่าคุณสามารถทำกำไรได้ถึง14เท่าเลยทีเดียวสำหรับการ buy limit ครั้งนี้ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของขาเซลล์กันบ้างว่ามีวิธีการเทรดทำอย่างไรกันบ้างตอนนี้เรามาดูทางด้านของขาเซลล์กันบ้างนะครับอย่างที่บอกว่าตอนนี้แนวโน้มก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นขาลงนะครับเพราะว่าจุดต่ำสุดมันก็ต่ำลงเรื่อยๆแล้วจุดสูงสุดก็สูงขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะหาในส่วนของจุดสูงสุดในกราฟแล้วก็ระบายสีมันไว้แบบนี้และทำการตั้งตัวของเซลล์สต็อปไว้นะครับที่จุดต่ำสุดของกราฟเราจะตั้งเซลล์สต็อปไว้อยู่ประมาณแถวนี้เลยบางคนก็อาจจะเลื่อนลงมานิดนึงก็ได้แต่ผมแนะนำว่าให้ตั้งไว้ที่ตัวของจุดต่ำสุดเลยก็จะดีกว่านะครับเมื่อเราตั้งตัวของเซลล์สต็อปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะรอให้ตัวของราคากลับมาที่ตัวของจุดต่ำสุดที่เราตั้งเอาไว้นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจะเห็นได้ว่าตัวของราคาเนี่ยมันมีการแตะตัวของเซลล์สต็อปเพราะฉะนั้นเราก็จะเปิดเทรดตั้งแต่ตรงนี้ละส่วนตัว take profit ก็จะอยู่ทางด้านล่างนะครับหรือว่าจุดต่ำสุดที่เราเห็นในกราฟนั่นเองในส่วนของตัว stop loss เราก็ยังไม่มีเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ทำจุดต่ำสุดให้เราเห็นในกราฟนั่นเองแล้วเมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะตั้ง stop loss ไว้ทางด้านบนตรงนี้ได้เพราะว่าตรงนี้ก็คือจุดต่ำสุดที่เราเห็นและสุดท้ายเราก็สามารถที่จะทำกำไรได้ประมาณ3เท่าซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการเทรด price action ที่ได้ผลลัพธ์ค่อนข้างที่จะดีแต่ตัวของ take profit แล้วก็ตัวของ stop loss มันจะเป็นแบบ dynamic นั่นก็คือมันจะไม่ตายตัวนะครับในส่วนของ stop loss บางครั้งก็อาจจะเยอะบางครั้งก็อาจจะน้อยขึ้นอยู่กับว่าตัวของราคาเนี่ยมันจะทำจุดสูงสุดอยู่ตรงไหนหรือว่าจุดต่ำสุดอยู่ตรงไหนเราต้องรอระยะเวลาในการตั้ง stop loss ถามว่ามี stop loss ไหมมันก็มีแต่เราไม่สามารถที่จะตั้งก่อนได้เพราะว่าตัวของราคาเองมันสามารถที่จะทะลุตัวของ stop loss ได้เสมอตราบใดก็ตามที่มันยังทำจุดสูงสุดหรือว่าจุดต่ำสุดที่ยังไม่แน่นอนอย่างตรงนี้เป็นต้นนะครับในด้านของขาเซลล์เนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันเป็นกลุ่มราคาที่มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการหักหัวแล้วลงไปสักนิดนึงปุ๊บเราก็สามารถที่จะตั้ง stop loss ด้านบนได้ละเพราะว่าตรงนี้ถือว่าเป็นจุดสูงสุดที่เกิดขึ้นที่แท้จริงในแนวโน้มขาลงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคามันเลยตัวของจุดสูงสุดตรงนี้ไปเนี่ยโอกาสที่ราคามันจะเปลี่ยนแปลงแนวโน้มจากขาลงเป็นขาขึ้นก็มีหรือว่าอาจจะเป็นไซด์เวย์ก็ได้เราก็ควรที่จะออกจากเทรดก่อนแต่ถ้าเกิดว่าราคาไม่สามารถที่จะเลยไปได้เราก็สามารถที่จะทำกำไรได้อย่างแน่นอนอันนี้ก็ขอฝากเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการเทรดกราฟเปล่าด้วย price action ตามแนวโน้มขาขึ้นแล้วก็ขาลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ